ครับ แต่งตัวแบบนี้จะไปไหนครับ ไปเขื่อนเหรอครับ ไปทำอะไรครับ แต่งตัวแบบนี้โอ้น้ำเยอะอ่ะไม่เห็นเลยอะไหนลูกอยู่ตรงไหนลูกไหนต้นไม้มันใช่ต้นไม้อ่ะมันเรียกต้นอะไรนะ คูณ ไออะไรต้นคูนอะไรล่ะ อะไรนะผัก เพราะว่า ผักตบชวา ปักเถิดสบาย ผักตบชวา ปักเถิดที่ชาย จากจุกจีชัย นะ น่าดีนะลูกโอ้น้ำเยอะ ใช่ด้วยจะตก ช่วยด้วยจะตก